สวัสดีค่ะนี่ก็มาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เราไม่ได้มากันนานมากเลยทุกคนวันนี้เราก็จะมาเจอกันด้วยคลิป Q&A จ้าก็คือวันนี้ใช่ไหมเราก็ได้ตั้งแบบโพลใน Instagram ไว้แล้วก็ให้ทุกคนถามคำถามเรามาทุกคนเกี่ยวกับแบบอะไรก็ได้เลยจริงๆนะคะวันนี้ก็มีน้องหมีมาด้วยนะคะมันเป็นเพื่อนของเรานะคือตอนนี้เราอยู่ที่ไทยทุกคนคือเราเพิ่งกลับมาถึงเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนั่นเองโอเคมาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยไหมโอเคมาพร้อมโอเคคำถามแรกทุกคนคือเจนหายไปไหนมาไม่ลงวิดีโอตั้งนานก็คือที่เราอะไม่ลงวิดีโอตั้งนานใช่ไหมคือเราลงล่าสุดก็คลิปที่เราไปเวียดนามใช่ไหมเพราะว่าคือแบบหลังจากที่เรากลับไปใช่ไหมก็สอบปลายภาคพอดีที่นู่นแล้วคือแบบที่นู่นน่ะเรียนหนักว่าทุกคนคือตอนแรกเราคิดว่าแบบมันอาจจะเรียนแบบชิวๆนิดนึงใช่ปะแต่คือการบ้านเยอะมากคือเราแบบเรียนแล้วแบบคือแบบตื่นเช้ามาใช่ปะไปโรงเรียนแล้วก็เรียนกลับมาใช่ปะเลิกเรียนอ่านหนังสือสอบแล้วคือแบบที่โรงเรียนเราก็มี study hall ด้วยใช่ไหมก็คือเหมือนแบบต้องไปนั่งเรียนไปทั้งทำกันบ้านหลังกินข้าวเย็นเสร็จประมาณแบบ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนั่นแหละแล้วคือแบบพอเราเสร็จใช่ไหมเสร็จจาก1 ทุ่มถึง2 ทุ่มก็คือแบบการบ้านก็ยังไม่เสร็จแล้วเสร็จปั๊บเราก็ต้องแบบไปทำกันบ้านต่อเว้ยนั่นแหละแล้วเสร็จปั๊บก็นอนอะไรเงี้ยแบบนั่นแหละเราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำกันบ้านนั่นเองทุกคนก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าเราจะกลับมาทำแล้วทุกคนเราสัญญาโอเคคำถามที่2ถามว่านอนไม่หลับทำยังไงดีคะนอนไม่หลับทำยังไงดีเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนคือเราก็เป็นคนที่นอนดึกเหมือนกันแต่ว่าเราว่านะถ้านอนไม่หลับใช่ไหมส่วนใหญ่ถ้าเรานอนไม่หลับเราก็จะแบบฟังเพลงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบชิลๆเก็บป่ะแล้วก็เหมือนแบบนอนแล้วก็หลับตาก็ปิดไฟมืดๆทุกคนถ้านอนไม่หลับใช่ป่ะคือปิดไฟแบบทั้งห้องเลยเว้ยแล้วเสร็จปั๊บก็หลับตาแล้วเดี๋ยวเราก็จะหลับเอง โอเคไปที่คำถามต่อไปอยู่นู่นเพื่อนที่โรงเรียนโอเคไหมก็โอเคนะทุกคนคือแบบเพื่อนที่นู่นก็น่ารักแบบเฟรนลี่ดีอะไรเงี้ยคือเพื่อนส่วนใหญ่ที่เรามีใช่ป่ะที่แบบสนิทมากๆเลยนะก็จะเป็นแบบคนเกาหลีแล้วก็แบบคนจีนทั้งหลายแบบฮ่องกงไต้หวันอะไรประมาณนี้แต่แบบเพื่อนที่เหลือก็โอเคแบบที่มาจากแบบยุโรปก็ทุกคนก็แบบเฟรนลี่แล้วก็น่ารักดีไปแต่คือเหมือนแบบโรงเรียนเราส่วนใหญ่ใช่ปะที่นู่นจะเป็นเหมือนแบบ international school แล้วเสร็จปั๊บมันก็จะมีคนจีนเม็กซิกันอิหร่านอะไรประมาณนี้แบบ Persian อะไรอย่างนี้ก็จะแบบ mix แบบทั่วโลกอะไรอย่างนี้ทุกคนก็น่ารักอะไรอย่างนี้ของกินที่ชอบที่สุดมา1 อย่างเราชอบกินอะไรวะคือจริงๆเราก็แบบกินได้ทุกอย่างนะเหมือนจะชอบอาหารเกาหลี งงปะเราชอบกินไก่ทอดเว้ยชอบกินไก่ทอดมากๆแบบไก่ทอดสไตล์เกาหลีแบบพวกแบบบอนชอนอะไรเงี้ยแบบอร่อยทำยังไงให้ขาวคะคือเรารู้สึกว่าแบบช่วงเนี้ยเราขาวขึ้นนิดนึงใช่ปะคือแบบแต่ว่าเราขาวแบบสุขภาพไม่ดีอะไม่รู้ทำไมคือเหมือนแบบมันซีดๆแหละเก็ตปะทุกคนคือเหมือนที่เราขาวเราว่านะเพราะว่าแบบคือเหมือนตอนเราอยู่แคนาดาใช่ปะคือเราอะตื่นเช้ามาใช่ปะเราก็ไปโรงเรียนเลยเว้ยแล้วเราก็แบบทั้งวันอะคือแบบไม่ได้ออกไปไหนเลยคือเราอะเห็นเราออกไปไหนใช่ปะเราก็จะออกไปแค่แบบวันเสาร์อาทิตย์เว้ยเสร็จปั๊บอะคือวันธรรมดาใช่ปะคือแบบไม่ได้ออกไปไหนเลยจริงๆอะเสร็จปั๊บใช่ไหมเราก็แบบเครื่องแบบโรงเรียนเนี้ยก็แบบแขนยาวใช่ปะแล้วก็กระโปรงสั้นก็คือแบบทั้งวันอะคือแทบจะแบบไม่ได้ออกสู่แดดอะประมาณนั้นนะเก็ตปะเราก็ว่าน่าจะประมาณนั้นครีมกันแดดเราก็ไม่ค่อยทาเราว่าก็อาจจะเพราะว่าไม่ค่อยตากแดดโอเคไปที่คำถามต่อไปนะทุกคนถามว่าสกินแคร์หน่อยค่ะก็คือจริงๆเราก็ไม่ได้แบบบำรุงอะไรแบบมากมายขนาดนั้นทุกคนแต่ว่านี่เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเราใช้อะไรบ้างวันๆ คือจริงๆเป็นคนที่แบบมีปัญหาด้านผิวมากทุกคนคือเราสิวขึ้นเยอะมากเพราะว่าเราแต่งหน้าใช่ไหมคือที่นู่นเราแต่งหน้าแบบเกือบทุกวันอะนั่นแหละแล้วเสร็จปั๊บอะก็แบบเราว่าเราก็ทำความสะอาดดีแล้วนะแต่ว่าคือแบบมันก็ยังสิวขึ้นอยู่ดีอะเข้าใจปะคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอันนี้ทุกคนตัวแรกเลยนะจ๊ะที่ไทยก็คือนี่นะจ๊ะ Q นะคะ Ultra Facial Cream ก็คือดีมากอันนี้ชอบมากคือเหมือนแบบเข้าใจปะคือเหมือนแบบอยู่ที่นู่นอะมันจะแบบแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยเก็ตปะแล้วเสร็จปั๊บอะก็ทาครีมอะไรเงี้ยเช้าเย็นอันนี้คือแบบถ้าก่อนนอนใช่ป่ะตอนกลางคืนก็ทาก่อนนอนแล้วก็แบบทาอย่างอื่นอะไรเงี้ย
แต่ว่าตอนเช้าก่อนแต่งหน้าเราก็ทานี้ด้วยแล้วก็อันนี้นะจ๊ะก็ใช้2ตัวนี้เป็นที่แต้มสิวนะคะมันก็จะเป็นแบบ2ตัวนี้ยี่ห้อ Isis Pharma เป็นแบบเหมือนเอาไว้แต้มสิวหลอดหนึ่งเอาไว้แต้มสิวแล้วก็อีกหลอดหนึ่งเอาไว้ผัดเซลล์ผิวนะทุกคนก็เหมือนแบบให้มันลอกสิ่งสกปรกบลาออกไปนะคะสิวจะได้ไม่ขึ้นเราว่ามันก็ช่วยได้ทุกคนเรารู้สึกว่าทาแล้วสิวมันขึ้นน้อยลงแล้วอันนี้ของฮิมาลายาลิปบาล์มอันนี้ดีมากคือชอบกลิ่นมากมันเป็นแบรนด์ของอินเดียทุกคนคือแบบมีคนซื้อมาฝากตอนแรกก็เฮ้ยแบรนด์อินเดียจะดีหรออะไรอย่างงี้ใช้แล้วจะแพ้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือแบบอันนี้ดีมากทุกคนคือตอนนั้นอะมีคนซื้อมาฝากจากอินเดียใช่ปะเราก็ใช้แล้วเสร็จปั๊บก็แบบดีอะไรเงี้ยพอรอบต่อไปใช่ปะเราไปอินเดียเว้ยคือเราก็ไปซื้อแบบเยอะมากนั่นแหละอีกอันหนึ่งนะทุกคนเป็นยี่ห้อเดียวกันของฮิมาลายาอันนี้เป็น under eye cream นะทุกคนก็คือเราอะนอนดึกใช่ปะแล้วแบบใต้ตาก็ดำมากเราก็เลยใช้อันนี้ช่วยคือเราว่ามันก็ดีเว้ยเพราะแบบมันทำให้แบบใต้ตาเราแบบดีเก็ตปะโอเคต่อที่คำถามต่อไปนะคะกักตัวแบบนี้ทำอะไรดีครับของเรานะถ้าเราคือจริงๆอะเราก็อยู่บ้านตลอดเสร็จปั๊บมันน่าเบื่อว่ะทุกคนเราแบบคือปกติใช่ไหมเป็นคนที่แบบไลฟ์สไตล์คือต้องออกไปข้างนอกตลอดเวลาคือแบบไม่เคยอยู่บ้านสักครั้งคือเหมือนแบบอยู่บ้านวันหนึ่งแล้วแบบเหมือนจะเน่าตายอยู่ที่บ้านนะเก็ตปะนั่นแหละแต่คือเหมือนแบบว่ารอบนี้มันก็ต้องอยู่บ้านจริงๆใช่ไหมคือเราอะก็พยายามแบบหาอะไรทำให้มันยุ่งๆเก็ตปะคือช่วงเนี้ยคือถึงเราจะกลับมาใช่ปะแต่คือเหมือนแบบว่าโรงเรียนเราอะคือมันยังเปิดเทอมอยู่เว้ยแล้วเสร็จปั๊บใช่ปะคือเราอะก็ต้องแบบเรียนออนไลน์แล้วคือแบบโรงเรียนมีการบ้านเยอะแบบเยอะมากอะไม่ไหวแล้วอะคือแบบครูก็คือสั่งการบ้านแบบทุกวันแบบเยอะมากนั่นแหละแล้วเสร็จปั๊บใช่ปะก็คือทำการบ้านหมดไปพอทำการบ้านเสร็จใช่ปะเราก็ไปดูซีรีส์เกาหลีไว้คือทุกคนเราจะแนะนำซีรีส์เกาหลีแบบดีๆให้ไว้คือเราดูซีรีส์เกาหลีแบบเยอะมากทุกคนต้องบอกว่าคือแบบดูตั้งแต่แบบเริ่มเรื่องแรกคิดดูเราเริ่มดูตั้งแต่อนุบาล3เว้ยทุกคนคือแล้วคือตอนเนี้ยเราอยู่แบบม.4 อะจะม.5 แล้วอะทุกคนก็คือแบบดูเยอะมากคือแบบดูแบบเยอะมากจริงๆอะนับไม่ถูกเลยว่าดูไปกี่เรื่องแล้วก็คือแบบคือดูจนแทบจะพูดภาษาเกาหลีได้แล้วอะทุกคนคือตอนนี้เราเริ่มฟังออกแล้วเว้ยคือเราไม่ได้มั่วนะเว้ยคือตอนนี้ฟังออกจริงๆเว้ย นั่นแหละคือเรื่องตอนนี้ที่เราชอบนะตอนนี้ดูเรื่องเก่าอยู่เรื่อง Doctor Romantic 2คือแบบดีมากทุกคนอยากให้ไปดูแล้วก็ Itaewon Class ทุกคนก็บางคนอาจจะดูไปแล้วนะแต่ว่าเราก็มันก็ดีเว้ยน่ารักดีหรือไม่ก็ถ้าเราไม่ดูซีรีส์เกาหลีใช่ปะเราก็จะกินแต่ว่าช่วงนี้พยายามกินน้อยอยู่เพราะว่าเรากำลังพยายามลดน้ำหนักทุกคน เพราะรู้สึกว่าอ้วนมากทำยังไงดีแต่ว่านั่นแหละก็ไม่เป็นไรแล้วก็ออกกำลังกายคือออกกำลังกายเว้ยเพราะแบบชอบออกกำลังกายที่ไทยเพราะว่าเหงื่อมันออกแบบเยอะมากแล้วรู้สึกว่าแบบเบิร์นได้แบบเก็ตปะเล่น TikTok ใช่ลืมไปว่าไปเล่น TikTok กันคนเราว่าคือตอนแรกเราก็แบบไม่ใช่คนเต้นเก่งอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมคือไม่ใช่แบบแดนเซอร์ตั้งแต่เกิดแบบอะไรอย่างนี้เข้าใจปะแต่แบบคือเล่นไปเล่นมาก็มันดีเก็ตโอเคคำถามต่อไปเล่าประสบการณ์ที่ชอบตอนไปเรียนเมืองนอกได้ไหมคะหรือแหละคือเหมือนว่าตอนที่เราไปใช่ปะคือเหมือนว่าที่ก็เหมือนที่ไทยอะทุกคนคือเหมือนถ้าจะจบใช่ปะคือเหมือนจะต้องเก็บ volunteer hour ก็คือเหมือนแบบว่าชั่วโมงบำเพ็ญประโยชน์ใช่ไหมนั่นแหละคือที่นู่นอะเกณฑ์ถ้าจะจบใช่ปะก็คือต้องมี30ชั่วโมงขึ้นไปแต่ว่าคือเราอะตั้งแต่ไปเทอมแรกตอนนั้นไปเทอมแรกก็ปีที่แล้วอะแบบเมษานั่นแหละคือเราก็จะเก็บได้ไหมวะต้อง30ชั่วโมงรู้สึกเยอะมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็เลยแบบไปทำ volunteer ก็คือเหมือนว่าเราไปแบบ join กลุ่มชื่อว่า Once Upon a Time Group ทุกคนก็คือเหมือนว่ามันก็จะเป็นเราก็เป็นเหมือน volunteer แล้วเราก็ต้องแบบไปแต่งตัวแบบ cosplay อะไรเงี้ยเป็นเหมือนแบบเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรเงี้ยคือเราก็แบบตอนนั้นแต่งตัวเป็นเบลนั่นแหละแล้วเสร็จปั๊บเราก็ไป
volunteer ก็เหมือนแบบอารมณ์ประมาณกลุ่มเนี้ยมันจะเหมือนแบบไปเล่นกับเด็กอะไรประมาณเนี้ยเก็ตป่ะทุกคนก็แบบไปเล่านิทานไปแบบเต้นๆอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะคือเราอะอยู่กลุ่มนั้นมาแบบเป็นปีแล้วอะนั่นแหละก็คือเหมือนเราก็ได้ volunteer hour แบบตอนเนี้ยมี98ชั่วโมงทุกคนก็คือแบบจะ100 ชั่วโมงแหละนั่นแหละเราก็แบบรู้สึกแบบชอบอะไรเงี้ยเพราะแบบมันก็ได้เพื่อนเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบได้ออกไปแบบทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำเก็ตป่ะคือแบบชีวิตนี้ไม่เคยใส่ชุดแบบคอสเพลย์มาก่อนนั่นแหละก็รู้สึกชอบอะไรอย่างนี้แล้วก็รู้สึกแบบมีประโยชน์อะเก็ตป่ะคือรู้สึกภูมิใจคือมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนนั้นอะคือเหมือนว่าโรงเรียนเรามีเรียนวันเสาร์ใช่ไหมแล้วเหมือนแบบเราก็เลือกเรียนแบบ volunteering อะไรเงี้ยเสร็จปั๊บเราออกไปแบบเก็บขยะที่แบบสวนสาธารณะอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนแบบวิ่งผ่านมาแล้วก็บอกว่าแบบ thank you อะไรแบบขอบคุณนะอะไรเงี้ยเราก็แบบรู้สึกภูมิใจอะเก็ตป่ะว่าแบบเราแบบมีประโยชน์เหมือนกันนะอะไรเงี้ยเก็ตป่ะโอเคคำถามต่อไปนะทุกคนก็คือคำถามนี้เป็นภาษาอังกฤษจ้าโอเคเราจะตอบเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะเพราะว่าเป็นคำถามภาษาอังกฤษ Where are you from โอเคค่ะก็ทุกคนก็รู้อยู่นะคะ I'm from Thailand I live in Bangkok capital city Okay the next question is How old are you Guess what I'm 16 Yeah some people just say like I look like 20 22 or like oh I'm in university but guess what I'm 16 I'm in high school okay let's go to the next question the next one is what's your ideal type oh my gosh I love this question actually my type is like not really like have to be like super perfect you know like not like super model or like perfect body or you know six-pack like not needed actually like I just not be too thin or like too fat you know just yeah just normal and have to be taller like taller seriously like no like same height or like a little bit taller but have to be like taller you know and also like have to be nice you know like not like bad boy not like and yeah can be Asian can be European can be like American can be Canadian I don't know like just anything but I prefer like Asian for me like just my type and I don't know I like Chinese yeah or Thai yeah that's it oh and also like no smoking and no drinking is okay but you know not this age ไปคำถามต่อไปนะคะทุกคนชอบไปเที่ยวไหนที่สุดถ้าชอบถ้าที่นี่นะถ้าที่ไทยคือเราชอบไปคาเฟ่สยามแล้วก็ชอบไปดูหนังชอบดูหนังมากทุกคนคือเราเป็นคนชอบดูหนังในโรงมากคือแบบชอบดูหนังมากอะไม่รู้เป็นไรคือเหมือนว่าเข้าใจไหมสมมติว่าถ้าเราไปห้างอย่างเงี้ยใช่ปะเราก็ชอบแบบไปกินข้าวเสร็จก็แบบอยากดูหนังอะไรเงี้ยคือแบบอินกับโรงหนังมากเข้าใจปะคุณแบบว่าคือเหมือนแบบว่าถ้าดูหนังในโรงเนี้ยคือเข้าใจปะแบบเสียงมันได้อะไรเงี้ยภาพได้จอมันใหญ่อะไรเงี้ยมันอินเก็ตปะโอเคอยากให้พี่เจนเล่าประสบการณ์ปรับตัวตอนย้ายไปเรียนแคนาดาหน่อยค่ะก็รู้สึกว่าแบบตอนแรกคือเรารู้สึกว่าเราอะแบบปรับตัวยากนิดนึงอะแบบไม่รู้เหมือนกันอะคือตอนแรกก็รู้สึกแบบโอ้ยอยากกลับไทยอะไรอย่างงี้เข้าใจปะแต่แบบคือพอตอนนั้นอะคือเข้าใจลงไหมคือเราย้ายไปที่ใหม่อะไรเงี้ยแล้วเราแบบไม่เคยไปมาก่อนเก็ตปะคือแบบไม่เคยเรียนที่โรงเรียนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเก็ตไหมคือไม่เคยมีประสบการณ์แบบมีเพื่อนเป็นคนต่างชาติต้องพูดภาษาอังกฤษตลอดเวลาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบรู้สึกว่าแบบจะหาเพื่อนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเหมือนแบบเราก็อยู่โรงเรียนเดิมมาแบบ8 ปีคือตอนนั้นอยู่เซนโยมาแบบ8 ปีอะไรเงี้ยไม่เคยย้ายโรงเรียนเลยก็แบบอยู่กับเพื่อนเหมือนเดิมมาเรื่อยๆใช่ปะนั่นแหละเราก็เลยกลัวแบบแบบนิสัยเราอะไรเงี้ยจะหาเพื่อนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะแบบบางทีก็แบบโดนคนบอกว่าแบบหน้าหยิ่งอะไรประมาณนี้เก็ตไหมจริงๆเราไม่หยิ่งนะทุกคน หน้ามันหยิ่งเองจริงๆเราเฟรนลี่มากคนคือเราคุยด้วยเราหามากนั่นแหละแต่เราก็ผ่านช่วงนั้นมาได้ทุกคนแล้วคือตอนนี้ก็แบบแฮปปี้มากจ้าขอวิธี move on หน่อยค่ะวิธี move on
ก็คือเราก็ว่าถ้าอยาก move on นะทุกคนก็คือต้องแบบหาอะไรแบบทำอะเก็ตป่ะจะได้ลืมอะเหมือนแบบดูหนังตลกอะไรเงี้ยเก็ตป่ะจะได้แบบไม่เศร้าไม่แบบวนลูปอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยเก็ตไหมต้องแบบmove on อะไรเงี้ยเก็ตป่ะทำยังไงให้เก่งภาษาอังกฤษคะเราว่านะคือตอนแรกอะก่อนที่เราจะไปอะคือจริงๆอะเราก็แบบเรียน English program มาตั้งแต่แบบอนุบาลคือเรียน English program มาเลยตลอดแต่แบบไม่ใช่ international school นะแต่แบบคือเราก็ว่าตอนนั้นนะเราสำเนียงเราก็ไม่ได้ดีอะไรประมาณเนี้ยแล้วเหมือนแบบแกมมาก็ไม่ได้ดีอะเก็ตป่ะก็เหมือนแบบเรียนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ถ้าแบบเจอฝรั่งก็พูดได้เก็ตป่ะแต่ก็แบบไม่ได้กล้าที่จะพูดแบบขนาดนั้นอะแบบอยู่ในห้องเรียนอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ได้พูดเลยอะไรเงี้ยก็แบบนั่งฟังครูไปงั้นๆแหละอะไรเงี้ยเก็ตป่ะก็แบบไม่ได้แบบพูดหรือแบบกระตือรือร้นที่จะพูดเลยค่ะเนี่ยแต่คือเหมือนแบบพอตอนที่เราย้ายไปแคนาดาใช่ไหมแบบบางสถานการณ์มาบังคับอะไรเงี้ยให้เราแบบต้องพูดต้องเขียนต้องอ่านอะไรเงี้ยเพื่อแบบจะมีชีวิตรอดอะเก็ตป่ะเพราะว่าถ้าไม่พูดไม่เขียนไม่อ่านก็แบบอยู่ไม่ได้เก็ตไหมเพราะแบบต้องเรียนต้องหาเพื่อนต้องคุยเวลาออกไปข้างนอกต้องแบบต้องสั่งอาหารอะไรเงี้ยเก็ตป่ะคือแบบต้องสื่อสารตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบว่าจะทำให้เราแบบเก่งขึ้นสำหรับคนที่อยู่ไทยอะไรเงี้ยเราก็แบบแนะนำว่าแบบสมมติว่าถ้าเรียนในห้องอะไรพยายามแบบพูดเยอะๆอะไรเงี้ยแบบโต้ตอบกับครูแบบอย่าอายอะไรเงี้ยเก็ตป่ะหรือไม่ก็ที่เราฝึกนะคือตอนแรกเราว่าแบบสกิลการฟังเราไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแบบฟังเขาพูดเร็วมากอะไรเงี้ยแบบฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบให้ดูหนังอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนไม่ต้องเปิดซับไทยอะเก็ตปะแบบเปิดซับอังกฤษแล้วก็อ่านตามก็จะแบบเข้าใจปะแบบไหลลื่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเก็ตว่ามันจะเข้าใจยิ่งขึ้นโอเคเล่าตอนกลับไทยช่วงโควิดให้ฟังหน่อยโอ้โหสุดยอดสุดติ่งมากทุกคนคือเราอะจะเล่าย้อนไปนานมากเรื่องนี้อยากดิสคัสกับทุกคนมากๆเลยค่ะคือแบบว่าก่อนที่เราจะกลับไทย2 อาทิตย์คือโรงเรียนเราอะมีวันหยุด3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ปะคือเหมือนว่ามันเป็นหยุดยาวนิดนึงเพราะเหมือนมีครูประชุมอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเสร็จปั๊บใช่ปะไม่คือเหมือนว่าเป็นวันหยุดยาวเพราะว่าครูแบบมี pro d day ก็คือเหมือนแบบประชุมอะไรกันอะไรอย่างงี้ใช่ปะนั่นแหละแล้วเสร็จปั๊บอยู่มาวันนึงตอนเช้าเขาก็เรียกประชุมแล้วก็ให้เราไปนั่งในโรงยิมเสร็จปั๊บเขาก็อยู่ดีเขาก็บอกเลยว่าเพราะแบบสถานการณ์ตอนนี้อะไรประมาณเนี้ยห้ามนักเรียนออกไปข้างนอกแบบโดยเด็ดขาดอะเก็ตปะคือแบบให้อยู่แต่ในหอแล้วก็เหมือนแบบก็ถูกขังไว้ในนั้นเลยก็แบบไม่ให้ออกอะไรเงี้ยแบบสั่งอาหารเข้ามากินได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยแบบทุกคนก็เริ่มกลับบ้านเราก็แบบเราก็ไม่ต้องกลับบ้านหรอกอะไรอย่างเงี้ยชิลๆอยู่ใช่ปะเพราะแบบตอนนั้นแคนาดายังไม่มีอะไรใช่ปะก็แบบเพิ่งแบบมีบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็ไม่ได้แบบซีเรียสมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรใช่ปะพอแบบผ่าน2 อาทิตย์นั้นไปคนก็แบบเริ่มกลับไปเรื่อยๆเก็ตปะแล้วก็คือแบบเราก็ก็คงไม่ต้องกลับหรอกมั้งอะไรอย่างงี้เสร็จปั๊บก็เราก็ยังใจเย็นอยู่เว้ยตอนนั้นเราใจเย็นมากแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมใช่ปะนั่นแหละแล้วเสร็จปั๊บใช่ปะก็หลังจากนั้นผ่านมาอาทิตย์กว่ายังไม่ถึง2 อาทิตย์เลยจริงๆก็โรงเรียนก็ประกาศหยุดแล้วก็บอกว่าจะมีแบบคลาสออนไลน์แทนอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบยังจบเหมือนเดิมยังได้แบบเครดิตตามวิชาอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมไม่ต้องกลับมารีเทคเทอมหน้าอะไรอย่างนี้เราก็แบบกลับอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปั๊บอะวันนั้นโทรบอกแม่ใช่ปะก็แบบแม่ก็ให้จองตั๋วกลับจองตั๋ววันนั้นแล้วก็กลับพรุ่งนี้เลยเว้ยแล้ววันนั้นอะคือจองตั๋วเครื่องบินเองด้วยแบบเข้าเว็บหาเองอะไรเงี้ยแล้วแบบทำทุกอย่างเองหมดเลยแบบเกิดมาไม่เคยจองตั๋วเครื่องบินเองอะทุกคนคือปกติแบบไม่แม่จองให้ก็แบบมีคนอื่นจองให้อะแบบไม่เคยจองเองอะหรือแบบวันนั้นก็แบบจองตัวเองแล้วแบบจองตัวเองแล้วเสร็จปั๊บก็แบบเก็บของวันนั้นเลยคือวันนั้นเราไม่ได้นอนเลยเว้ยคือเหมือนแบบเราเก็บของทั้งคืนอะเก็บป้าว่าแบบของเยอะมากแล้วเหมือนแบบต้องเก็บทุกอย่างแบบใส่ถุงใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วแบบวันนั้นเหมือนต้องตื่นมาเรียนตอนเช้าด้วยเหมือนแบบเขาให้แบบจริงๆไม่มีการเรียนการสอนแล้วนะแต่ว่าเขาให้ลงมาข้างล่างเพื่อเหมือนแบบเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยให้มานั่งที่แบบโรงอาหารอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปั๊บอะคือก็แบบนอนดึกมากตอนนั้นนอนประมาณแบบตี 2อะไรเงี้ยแล้วแบบ
ตื่นมาก็มาเรียนแล้วก็แบบเก็บของบลาบลาแล้วแบบก่อนกลับก็แบบไปขอใบรับรองแพทย์อะไรอย่างนี้คือตอนแรกคิดว่าต้องใช้แล้วก็แบบไปคลินิกทุกคนเขาแบบวันนั้นแบบวุ่นวายมากนั่นแหละแล้วเสร็จแล้วเราก็กลับมาแล้วเราก็มาที่ไทยรู้ป่ะทุกคนคือตอนนั้นเราต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ไต้หวันเว้ยแล้วเสร็จปั๊บอะคนเยอะมากแบบแถวแบบยาวแบบยาวมากคือมันเป็นกิโลจริงๆเว้ยเรารู้สึกได้คือมันยาวแบบยาวมากๆจริงๆเว้ยคือแบบตั้งแต่แบบเริ่มทางเดินเนี้ยจนแบบทางเดินแบบยาวมากแบบยาวมากจริงๆอะคือแบบตอนแรกก็เดินเฮ้ยทำไมแถวมันยาวจังเลยวะแบบยังไม่เห็นแบบปลายแถวอะคิดดูแล้วคือตอนแรกก็คิดว่าจะตกเครื่องแล้วเว้ยเพราะมีเวลาชั่วโมงเดียวแล้วก็แบบก็รอดมาได้นะคะก็กลับมาได้ถึงไทยนะคะตอนนี้ไปที่คำถามต่อไปนะคะอยากไปเที่ยวที่ไหนถ้าบอกนะตอนนี้ว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนก็คืออยากไปไหนก็ได้เพราะว่าอยากออกไปข้างนอกมากแต่ว่าเราก็ยังออกไม่ได้นะคะต้องอยู่ในบ้านต่อไปวนไปจริงๆถ้าอยากไปไหนตอนนี้อยากแบบออกไปกินอะไรอร่อยๆอะเก็ตปะคือคิดถึงอาหารนอกบ้านมากคือแบบสั่งมามันก็ไม่ได้ฟิลเหมือนไปกินที่ร้านอะเก็ตปะคำถามต่อไปนะทุกคนจัดตารางเวลายังไงเวลาอยู่นู่นก็คือส่วนใหญ่ที่นู่นมันก็จะแบบมีเวลาอะไรเงี้ยเก็ตปะแบบเข้าเช้าเข้าเที่ยงเข้าเย็น study hall เวลานอนเวลาตัด Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็คือแบบเราแทบไม่ต้องคิดเวลาอะไรเองเลยจริงๆก็คือเหมือนแบบว่าตอนเช้าใช่ไหมเขาก็จะมีนาฬิกาปลุกด้วยเว้ยคือเหมือนแบบมันจะมีลำโพงติดไว้ที่ห้องเลยเสร็จปั๊บมันก็จะเหมือนแบบเปิดเพลงแกปั๊บตึ้งอะไรเงี้ยแบบ it's 7:05 it's time to wake up อะไรประมาณเนี้ยเก็ตป่ะทุกคนก็คือเหมือนแบบให้แบบตื่นอะไรเงี้ยแบบนั่นแหละแบบทุกอย่างมีเวลาบอกหมดเลยนะคะก็แทบจะไม่ต้องจัดเวลาอะไรเลยโอเคมาที่คำถามสุดท้ายนะคะทุกคนของวันนี้ก็คือมีคนถามเรามาว่าให้รีวิวเครื่องสำอางนะทุกคนก็คือแบบจริงๆเราก็ไม่ได้แบบ professional อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะเป็นใช้ของยี่ห้อ MAC แล้วก็ Bobbi Brown นะคะก็แบบจะโชว์อันที่ชอบมากๆละกันก็อย่างนี้นะทุกคนอันเนี้ยคือชอบมากมันเป็นแป้งฝุ่นเว้ยคือเราชอบอันนี้มากคือมันเป็นเหมือนแบบเป็นพัฟแบบเนี้ยเก็ตป่ะแล้วแบบเราจะใช้ตอนที่แบบแต่งหน้าเสร็จหรือไม่ก็แบบเติมหน้าระหว่างวันอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบมันจะทำให้หน้าเราดูแบบไม่มันแบบไม่โบ๊ะไม่หนาแล้วก็อันนี้นะทุกคนที่เราขาดไม่ได้เลยคือเราเป็นคนชอบแต่งตาแต่ก็ไม่ได้แบบแต่งแบบเวอร์บางอะไรเบอร์นั้นก็ใช้ของ Naked นะคะของ Urban Decay Heat ก็อันเนี้ยแบบสีมันแบบมันแซ่บเราชอบสีนี้ทุกคนสี Scorch นั่นแหละแล้วก็ชอบ Dirty Talk สีแบบส้มๆชมพูกักเพชรหน่อยๆอะไรอย่างนี้เข้าใจปะก็แบบปัดทีนึงก็แบบเข้าใจไหมทุกคนแบบปัดละมันเลยค่ะก็อันนี้นะทุกคนไฮไลท์ก็ใช้ของ MAC นะคะใช้ของ MAC เป็นสี soft and gentle เป็นแบบมีความวิงอะไรอย่างนี้สูงมากมาสคาร่านะคะทุกคนเก่าแล้วว่าอันเนี้ยใช้มานานแล้วอะเป็นของ Maybelline New York นะคะก็ The Hyper Curl Volume Express Waterproof ดีมากคือปัดแบบเด้งมากทุกคน ทุกคนอันเนี้ยคือเป็นสีลิปที่เราชอบมากเลยเป็นลิปแม็กนะคะอันนี้ใช้มาเกือบปีแล้วอะซื้อที่แคนาดาซื้อที่สนามบินสี Devoted to Chili Powder Kiss Lipstick นะคะนี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองให้ดูมันแบบมันดีนี่เห็นป่ะทุกคนสีมันจะแบบให้ความเกาหลีมากๆนั่นแหละเราก็ชอบเพราะเหมือนแบบชอบให้มันแบบชอบสีส้มแบบอิดๆอ่ะเหมือนแบบไม่แดงไม่ส้มเก็ตป่ะมันแบบละมุนนั่นแหละโอเคหมดคำถามแล้วจ้าก็ใครชอบคลิปนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากให้แบบทำวิดีโอแบบไหนอะไรเงี้ยก็แบบคอมเมนต์มาบอกข้างล่างได้เลยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมแบบกดกระดิ่งกิ้งๆให้เจอด้วยนะทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย